วัสดีทุกคนนะครับวันนี้เรามีของมาอวดนิดนึงก็ได้เจ้านี่มา GOPRO หวังว่าช่องเรานะครับจะมีมุมกล้องที่แบบมันแบบเหมือนชาวบ้านเขาสักทีเนาะนี่ก็มีแต่แบบล็อกไม่เป็นแบบมุมขับรถเลยอะไรประมาณนี้เขาก็เรียกร้องมากันเยอะเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะไปเทสกล้องกันแต่เดี๋ยวก่อนเราไม่มีมุมกล้องแบบอันนี้เนาะเพราะว่าพอยังไม่ทันทำเมาส์จับแบบ GoPro เลยแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูแบบมุมมองแบบตูดกันแล้วกันดูตูดผมไปก่อนมันก็จะประมาณนี้เนาะไปเดี๋ยวเรามาลองกันก็หวังว่าจะไม่แหกโค้งนะเพราะว่าตื่นเต้นกล้องจะจัดเลย โอเคไปเดี๋ยว